วัสดีนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับฟรีไฟเหมือนเดิมนะฮะเออแบ่งให้ลงสุดแมปเลยไม่มีใครเลยโอ้โหเจอของดีนะตรงนี้ขอแบ่งของแป๊บดีหน่อยโอ้โหมีของดีทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวขอจับปรับระบบแป๊บนึงนะฮะอันนี้มานี่นี่มาบันทึกโอเคซองโอ้ผมเจอน้อยหน่าอย่างลูกนะฮะตอนนี้โอ้ยก็หิวอีกแล้วนะฮะแพ้เพื่อนก่อนแล้วกันไว้เรากันไปถึงเพื่อนแล้วก็ทำการรับประทานเห็ดกันนะฮะแบงค์ไม่มาลายนั่นไม่มานอนนี่ไม่มีเกาะอีกว่าจะเข้าไปดูเกาะอย่างนี้ใช่ไหมเอาผ้าอะไรปู มีไหม เอาผ้าห่มมาดิ น่าจะไม่มีมั้งอ่านว่าอยู่ด้านนี้เดินลงตัวไอ้ยะผมเจอของดีนะแต่ผมไม่เอาผมขี้เกียจเอาโอ้โหขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์น่าจะดีไม่ใช่แล้วผมเจอรถนะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะขี่ไปหาเพื่อนคนมาว่าโอ้ยลิกไปเข้ามาแล้วคนมาขี่รถนะฮะตอนนี้โอ้ตายแล้วหมวกกันน็อกก็ไม่มีตำรวจจับไหมเนี่ยโดนเข้าจังๆนะฮะผมว่าเดินดีกว่าฮะเดินกระเป๋าไปขับรถจะหน่อยเราได้เจอเหตุแล้วนะฮะตอนนี้หมู่นี้ไม่มีใครมาให้ยิงเลยนะฮะมันแกล้งเพื่อนใช่ไหมน้อยหนามา โ
เพื่อนอยู่เฉยดิเออนี่แหละช่วงนี้แหละโอ้ยโอ้ยเนาะอันนี้นะฮะโอเคเรียบร้อยฮะ นอนนี่ แล้ว นอนนอน ขอทำคลิปก่อน นอนอยู่เนี่ยบนเตียงเนี่ยนอนอยู่นี่ เออตอนนี้เราก็จะอยู่คนเดียววางไว้เลยนะฮะตอนนี้ นอน ไม่มีเพื่อนดูเราสักคนเลยนะฮะโอ้เจอแล้วเพื่อนเราสวัสดีผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแบบนี่ขวายนะ ใครวะผมจะปิดเสียงนะฮะผมก็ทำคลิปแบบสายเกมเอ้ยสายรถทั้งเกมนะฮะนี่เพื่อนนอน ผมว่าจะรอซะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับเป็นวันที่หน้าแล้วกัน นอนเลย อาทิตย์หน้าผมจะทำเนี่ยนะฮะ วางเว้งวางในทะเล ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะหมูนี้โอ้น้อยหน่ายแก้วนะฮะมานี่มาพวกแกกินน้อยหน่ายกันหน่อย แดงนอนแม่ เออ เว้งเว้งวาง โอ้ยหนีเลยกันเนี่ย ทำมาแย่งที่ไปหมด หมูนี้ไม่มีคนมาให้เราไล่ยิงกันเลยนะฮะโอ้ย มาพูดมาก เปลี่ยนแล้วกันนะฮะ วันนี้ เออ โอ้โหท้ายก็มีนะฮะไหน แย่งเหมือนไหลทำมือที่ดาบ โอ้โหเราหมอบนะฮะตอนนี้เฮ้ยเด็กกระโปรงรอมั้งเด็กกระโปรงขอแอบแป๊บเฮ้ยฟักอะไรนี่พร้อมที่จะสู้ต่อเลยเราต้องใส่หมอบหน่อยอะไรวะโอ้มันแตกแล้วเหรอครับเนี่ยผมไม่ทันเก็บเลยเนี่ยเพื่อนเราช่วยแล้วเราก็ไปหาเก็บศพกันศพนี้มีอะไรบ้างนะฟักบอก3น้อยหน่าอย่างลูกจัดไปช่วงนี้มีไข่เดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกว่าข้างหน้าก็เป็นรถนะฮะ
นี่ตะขบซองนี่บานกล่องพาราบานแมวหรือว่าช่วงนี้เราก็ตุนกล่องพาราบานไว้ก่อนนะโอ้ยเนาะน้ำนี่ไหลแล้ว เดี๋ยวคัดเกมก่อนมีคนไม่เอ่ยเพื่อนเราอยู่ครบไหมหวันทูที่โฟโอเคครบเอาไปไหนกันน่ะเฮ้ยไปไม่รอกันเลยเนาะใครเจอแล้วผมเจอแล้วไหนล่ะไม่ยอมหายหวัดสักทีมอบก่อนกันมันไม่เหมาะโดนอะไรมานี่มีคนไหม